สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับเคปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นหลอดดูดน้ำครับเป็นหลอดดูดน้ำพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วเหลือจากการดื่มกินครับทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันนะครับเนื่องจากเป็นขยะพลาสติกที่มีทิ้งกันเกลื่อนครับติดตามท่อระบายน้ำตามแหล่งน้ำสาธารณะกันมากเลยครับมาช่วยกันเก็บกันใช้ได้นะครับตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากหลอดพลาสติกครับผม